จะมาชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นดาวเรืองนะคะเป็นยี่ห้อแพนมีค่ะตรงนี้มีดอกดาวเรืองด้วยนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างมีดินนะคะ1ดิน2เมล็ด3กระถางค่ะอุ้ยเมล็ดปิวไปไหนแล้วเนี่ยอันนี้เมล็ดดาวเรืองนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ เมล็ดดาวเรืองมีวิธีการปลูกด้วยนะคะอันนี้คือคู่มือเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ เริ่มจากเอาดินมาใส่ในกระป๋องนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำฉีดดินให้ชื้นนะคะหนูทำอะไรอยู่นะตอนนี้ดินมีความชื้นแล้วนะคะเฟอร์กี้จะตักใส่กระถางค่ะกระถางนี้ย่อยสลายได้นะคะทำมาจากกาบมะพร้าวค่ะว้าวฮัลโหลดินเต็มกระถางแล้วพี่เฟอร์กี้จะกดให้เมล็ดอยู่ข้างในนะคะเสร็จแล้วค่ะ2กระถางมือรออีก15 วันนะคะเราค่อยมาดูต้นดาวเรืองของเฟอร์กี้กันนี่นะคะพอถึงว่าสิ่งเรียบร้อย